สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมาทาสีห้องเก็บของห้องนี้นะครับอันดับแรกผมก็จะทาสีรองพื้นก่อนนะครับโดยผมจะทาข้างในนี้ก่อนนะครับทาด้านในเสร็จแล้วก็ไปทาด้านนอกนะครับก่อนที่เราจะทาสีนะครับเราก็มาเคลียร์พื้นผิวก่อนนะครับโดยเฉพาะตรงบริเวณขอบหน้าต่างนะแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เกียงปัดนิดนึงครับขอบแหลมๆเนี่ยมันจะมีเศษปูนอยู่นะแล้วก็ปัดนิดนึงนะครับเพื่อให้พวกเศษปูนมันหลุดออกมาไม่งั้นเดี๋ยวเราทาสีเสร็จแล้วมันหลุดออกมามันก็จะดูไม่สวยนะครับแล้วก็เราก็ใช้แปรงขัดนะครับขัดขี้ทรายให้ออกมานิดนึงครับเดี๋ยวเวลาทาสีสีมันจะได้ติดได้ง่ายนะครับแล้วก็ตามมุมตามขอบนะครับเคลียร์นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่ามันมีพวกเศษปูนอะไรพวกนี้แล้วก็เคลียร์นิดนึงเดี๋ยวทาสีมันจะได้ติดง่ายนะครับไม่งั้นเดี๋ยวทาสีเสร็จมันจะลอกออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของสีกันนะตัวสีที่ผมใช้นะครับก็เป็นสีบิวตี้นะครับปลากุ้งนะตัวข้างล่างนี่เป็นสีรองพื้นข้างบนนี่เป็นสีทานะครับวิธีการใช้นะครับเราก็ดูข้างๆฉลากมันจะมีระบุนะครับว่าใช้ยังไงนะครับเขาจะบอกนะครับว่าประเภทสีเป็นสีรองพื้นนะครับลักษณะฟิล์มเป็นด้านนะใช้ได้ครอบคลุมพื้นที่ 30-45 ตารางเมตรต่อ1แกลลอนนะครับ1แกลลอนประมาณ 3.6 ลิตรนะครับการผสมน้ำก่อนใช้งานเนี่ยแล้วก็ผสมน้ำได้ 10% นะครับสำคัญที่สุดคือเราดูตรงผสมน้ำนี่นะครับระยะเวลาแห้งก็อยู่ที่ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับอันนี้คือวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับมันจะมีอยู่ในกล่องสีนะครับใครซื้อยี่ห้ออะไรก็ตามก็ลองมาดูข้างๆกล่องมันจะมีวิธีการใช้อยู่นะครับตอนนี้ผมผสมน้ำไปนะครับประมาณ 5% กว่าๆนะครับเสร็จแล้วเราก็มาคนนะครับคนให้สีกับน้ำให้มันเข้ากันก่อนนะสำหรับใครที่จะทาสีนะครับแนะนำให้ทาสีก่อนนะครับแล้วค่อยติดตั้งปลั๊กนะครับถ้าเกิดว่าเราติดตั้งก่อนเนี่ยแล้วทาสีทีหลังมันก็จะทำให้สีอาจจะโดนขอบปลั๊กได้นะครับแต่ว่าใครจะติดตั้งปลั๊กเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเวลาทาสีก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเรามาเริ่มทาสีรองพื้นด้านนอกกันนะครับทาสีรองพื้นภายนอกให้ครบทุกด้านนะครับเราก็จะได้สีภายนอกเสร็จเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ไปทาสีจริงในห้องต่อเลยครับตอนนี้นะครับผมก็ทาสีจริงภายในเสร็จแล้วนะครับก็เหลือแต่ต้องเก็บรายละเอียดนะครับตามขอบต่างๆตรงนี้นะขอบมุมแล้วก็ขอบที่ติดกับฝ้านะเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มทาสีจริงกันนะครับอันนี้เป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ
เก็บรายละเอียดขอบเสากันนะครับหลังจากที่เราทาสีข้างบนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาเก็บขอบกันเปื้อนนะวิธีเก็บขอบข้างล่างก็คือเราวัดจากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาบนนิดนึงนะครับด้านนี้ก็วัดขึ้นมาประมาณ10เซนนะแล้วเราก็มาร์กไว้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ตีเส้นนะครับตีเส้นจากตรงนี้ไปตรงนู้นนะครับตีเส้นเพื่อที่เราจะทาสีขอบกันเปื้อนนะครับหลังจากที่เราตีเส้นเสร็จนะครับเราก็เริ่มทำการทาสีขอบกันเปื้อนตรงนี้นะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้คือจากด้านหน้าของห้องเก็บของนะครับอันนี้คือด้านหลังห้องเก็บของนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับดูว่าด้านในเป็นลักษณะยังไงนะครับนี่นะอันนี้คือด้านในนะครับที่ผมทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับสำหรับจำนวนรอบนะครับผมก็ทาแค่อย่างละรอบนะครับก็คือสีรองพื้นเนี่ยกระป๋องใหญ่เนี่ยผมก็ทารอบหนึ่งนะครับทารอบหนึ่งทั่วทั้งนอกทั้งในก่อนนะเสร็จแล้วก็ค่อยเอาสีจริงนะครับทาอย่างละ1รอบก็พอนะครับเพราะว่าสีมันก็เข้มใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสีกันนิดนึงนะว่าผมใช้สีไปเท่าไหร่ยังไงนะนี่นะครับสีรองพื้นเนี่ยใช้ไปประมาณ2/3ของกระป๋องนะครับสีนี้คือสีภายในสีขาวควันบุหรี่ที่ทาในห้องนะครับส่วนนี้คือสีที่ทาข้างนอกนี้นะครับทีนี้2ขวดนี้ก็ใช้เหมือนกันนะครับก็ประมาณ2/3ของกระป๋องนะครับยังเหลือกระป๋องละประมาณ1/3นี่นะครับเหลือประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กันนะทั้งหมดเนี่ยสีเนี่ยผมซื้อมา 1,300 นะครับรวมแปลงทาสีด้วยนะ 1,300 ยังใช้ไม่หมดเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มนะกระป๋องเนี่ยราคาอยู่ที่290นะครับส่วนกระป๋องเนี่ย240นะครับกระป๋องใหญ่740นะครับซึ่งห้องเก็บของนี้นะทั้งนอกทั้งในรวมกันก็เป็น66ตารางเมตรนะครับก็ใช้สีประมาณ 1,300 ยังเหลืออีกนะครับก็ถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับใครที่จะซื้อสีตัวนี้นะครับก็ดูข้างๆกระป๋องนะครับเนี่ยตัวนี้คือสีเข้มคือ795นะครับรหัสสีส่วนตัวนี้สีอ่อนนะครับสีอ่อนคือ721นะครับใครจะซื้อก็ลองไปซื้อได้นะครับโอเคสำหรับการทาสีวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับหวังว่าคลิปการทาสีนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ